หน้าตักสวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพบหมออ้อเล่รายการที่จะเสริมสร้างสุขภาพโป๊กเกอร์แห่งมวลมนุษยชาตินะครับกับผมนายแพทย์โป๊กเกอร์ท็อปณภัทร โชคจินชัยและผมนายแพทย์แชมป์อิสระแล้วก็อีพีนี้บอกเลยว่าเป็นสาวคนแรกของรายการ โอ้โหนานๆทีจะมีสาวมาเยือนรายการที่สำคัญคือเขาเป็นนักเล่นโป๊กเกอร์ที่พุ่งแรงที่สุดในศตวรรษนี้นะครับในช่วง 2-3 ปีหลัง 2-3 ปีหลังเลิกซะแล้ว 2-3 ปีหลังคือคว้ามาแล้วทุกๆแชมป์นะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่มะนาวครับพี่มะนาวสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่มะนาวเมทาวีวันนี้ก็จะมาพูดถึงว่าช่วงวาเลนไทน์เนี่ยได้ของขวัญได้บอกว่าได้ของขวัญ10 ชิ้นเขาบอก10 ชิ้น10 คนน่ะมาลุมตอมแล้วก็บอกว่าเลือกใครสุดท้ายไม่เลือกใครเลยด้วย10 ชิ้นไม่มีใครอยู่ไปทางหญิงซะแล้วด้วยไม่มีใครอยู่ในสายตาฉันนะทำไมตอนนั้นถึงไม่เลือกใครเลยพี่มะนาวเราอยากรู้ไงจำไม่ได้แล้วมันเด็กเรื่องมันราวเรื่องมานานแล้วนี่แต่การโคตรคูลไปแหละจิบหนูหน่อยนะฮะจริงๆต้องบอกว่าพี่มะนาวเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยคนที่ติดตามโป๊กเกอร์อยู่ในไทยเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเพราะว่าจริงๆปีที่แล้วเนี่ย2025พี่มะนาวก็เป็นอันดับ1ของ GPI Female Poker of the Year ด้วยนะครับของประเทศไทยคือเป็นผู้เล่นที่คร่ำวอร์ดนะครับแล้วก็เก็บแต้มนะครับไม่ได้แต้มผู้ชายนะนี่ก็เก็บแต้มโป๊กเกอร์ไม่มีใครคิดเลยเมื่อกี้มาเป็นอันดับ1ครับผมในฐานะของ Female Poker Player of the Year พี่มะนาวปีนี้ปี2026เราอยากจะเป็นแบบ2 ปีซ้อนเลยไหม back to back เลยไหมคือเป็นคนที่ไม่เคยเอารีซอสมาเป็นโกอยู่แล้วในเรื่องโป๊กเกอร์เพราะรู้สึกว่ามันตั้งอย่างนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะคิดแต่เรื่องสตาร์ดี้มากกว่าทำยังไงให้เราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดมากกว่านี่ mindset ของดาวโรงเรียนตอบแบบดารานี่ถ้าถามพี่ปุณณัทพี่ว่าอยากเป็นพี่ปุณณัทจะเอาทุกปีเขาจะพูดอย่างนี้อยากเป็นเขาจะเป็นแต่เข้าใจนะพี่มะนาวพี่มะนาวจริงๆก็พูดถูกอย่าไปเอา resource มาเป็นตัวตั้งเราอย่าไปตั้งเป้าหมายว่าปีนี้ฉันจะแบบได้ที่1ในการแข่งขันนี้แค่เราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเล่นแฮนด์แต่ละแฮนด์ให้ดีที่สุดเท่านั้นก็พอผมว่าก่อนเราจะเข้าเรื่องท็อปิกของเราวันนี้ขอถามเพิ่มเติมว่าเฮ้ยเพราะว่ามะนาวต้องบอกว่าโดดขึ้นมาแบบเร็วมากจากที่แบบโอเคอาจจะแบบไม่ได้มีใครรู้จักเยอะอยู่ดีก็พุ่งขึ้นมาปุ๊บขึ้นมามันเกิดอะไรขึ้นครับแบบว่าเราเตรียมตัวยังไงเราศึกษายังไงแชร์ให้คุณผู้ชมฟังจริงๆน่าจะคือจริงสตัดดี้มาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีโค้ชด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังๆก็คือเหมือนด้วยความที่คือบอกกันว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีงานอดิเรกอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากโป๊กเกอร์ก็คือมีแค่โป๊กเกอร์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบกินข้าวก็จะนั่งดูคลิปตอนเย็นเลิกงานก็จะนั่งดูคลิปฟังคุยกับเพื่อนตลอดอะไรเงี้ยก็อาจจะสะสมมาจากอันนั้นค่ะเป็น Eat Sleep Poker Repeat ก็เป็นสิ่งที่เราอินจริงๆนั่นแหละผมก็เห็นว่าเราก็หมกมุ่นศึกษากับสิ่งนี้แล้วก็อย่างที่มะนาวแชร์เมื่อกี้ถือว่าเฮ้ยสำคัญมากคือเรามีโค้ชด้วยผมว่าการที่จะพัฒนาได้เร็วก็คือต้องหาโค้ชที่ถูกต้องที่ถูกจริตเราแล้วก็ที่เก่งถูกต้องมาสอนเรานะฮะทีนี้มาพูดถึงเอพิโซดนี้ของพบหมอดีกว่าคือเนื่องจากว่าตอนนี้แน่นอนว่าเป็นช่วงซัมเมอร์นะครับเป็นช่วงกลางปีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกโป๊กเกอร์ที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือ World Cup 2026 ใช่ครับฟุตบอลโลกกำลังจะเกิดขึ้นแล้วไปเชียร์กันเลยนะฮะอังกฤษไม่มีแม็กไกวร์อะไรแล้วเดี๋ยวไม่ใช่ผิดเรื่องมันก็เหมือนกับ World Cup นั่นแหละแต่ว่าเป็น World Series of Poker 2026 นะครับซึ่งเขาก็จัดทุกๆปีครับในช่วงของเดือนจูนจุลายนะฮะซึ่งปีนี้ตรงกับบอลโลกด้วยตรงกับบอลโลกด้วยอเมริกาพอดียังกระโยงกับบอลโลกอีกนะฮะแต่ว่าพี่มะนาวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนไทยเป็นอีกหนึ่งผู้หญิงไทยที่กำลังจะไปแข่งและที่สำคัญคือเคยไปแข่งมาแล้วด้วยนิดๆหน่อยๆเมื่อปีไหนครับพี่มะนาวน่าจะ2 ปีที่แล้วค่ะ2024พอดีว่าตอนนั้นไปเที่ยวแล้วก็เลยแวะไปแล้วก็เล่นรายการนึงไม่เจอตอนนั้นยังไม่รู้จักกันเลยจริงๆแล้วเจอแต่ว่าเดินหนีก็มันกระสวนอะมันยิงเดินหันหลังอะหันหลังเดินหนีอะเฮ้ยไอ้ท็อปนี่ไปคือตอนนั้นไปทำงานไปเที่ยวอยู่แล้วที่แบบ LA อย่างเงี้ยหรอพี่ใช่ค่ะก็เลยแวะเวกัสแล้วก็ลงแค่รายการเดียวลงตอนนั้นรายการเฟสเอาวันแรกๆเลยที่เป็น WSOP ค่ะก็ได้ไปสัมผัสประสบการณ์ใน WSOP นะครับซึ่งปีนี้ปี2026พี่มะนาวกำลังจะไปแบบเขาเรียกว่าเต็มอีกครั้งหนึ่งปีนี้วางแผนว่าจะไปยาวเท่าไหร่พี่มะนาวประมาณ3 อาทิตย์ค่ะ3 อาทิตย์เนาะก็ถือว่ากำลังพอดีนะผมว่านะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ผมว่าผมเคยไปเดือนนึง
รู้สึกนานเกิน อืม แล้วก็ปีที่แล้วไป2อาทิตย์ก็รู้สึกสั้นเกิน อืม แล้วรู้สึกว่า3อาทิตย์เนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่กำลังดี ใช่ผมยังไม่เคยไปเลยยังไม่เคยไป เดี๋ยวพี่แชมป์ก็ได้ไป ครับผม ไปขอวีซ่าก่อน ครับผม ซึ่งวันนี้นะเราจะมาแชร์กันว่าเฮ้ยอย่างผมมันไม่เคยไปก็อยากจะรู้จากคนที่เคยไปทั้งสองคนนะว่าเฮ้ย ครับ จะไปอเมริกาไปเวกัสเนี่ยจะไป WSOP เนี่ยมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง อืม การสมัครมันเหมือนไปเล่นทัวร์ในเอเชียไหม อืม นะอย่างข้อแรกเลยอะเราต้องขอวีซ่าอะไรยังไงยากไหม คือเป็นคนมีวีซ่าอยู่แล้วค่ะ อืม ก็เลยไม่ต้องขออะไรเพิ่ม อืม วีซ่า10 ปี ครับ ก็เลยไม่ต้องห่วงเรื่อง ยิง นี้ ยาวนะครับผม ผมก็มีอยู่แล้วเพราะว่าตอนนั้นไปทำงานที่อเมริกา อืม ไปทำงานของแบรนด์รองเท้าแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตพิทบู อ่า แล้วตอนที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยตอนที่ไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาเขาถามว่าไปทำอะไรบอกไปดูพิทบูครับ อืม ได้เลยรุมบะเฮ้ยแต่เดี๋ยว ไม่ฟังนานแล้วอะ เฮ้ย เออ แต่ว่าเขาก็เห็นว่าเราก็ไปดูคอนเสิร์ตจริงเพราะตอนนั้นมันมี JBL Fest อืม มี JBL Festival ด้วยแล้วก็เลยให้วีซ่ามา10 ปี แล้วอย่างนี้นี่ถ้าจะขอเพื่อบอกไปเวกัสเลยนี่มันก็ไม่แปลกนะเพราะมันเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวเขาอยู่แล้วอะ มันเป็น สิ่ เมือง ที่เขาโปรโมทให้ ใช่ ให้ไปเล่นเนาะ เป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้ว อืม นะครับ อืม ผมว่าจริงๆการขอวีซ่ามันดูเป็นเรื่องดวงเลยนะ อืม แต่ผมว่าคนที่โดนปฏิเสธก็มีไม่ถึง 10%นะ อืม จริงๆสมมติว่า 90% 95%นี้ก็ได้หมด ก็เรียกว่าต้องเตรียมตัวไปก่อนที่จะขอวีซ่า อืม เพื่อไปที่อเมริกาอ่ะเสร็จแล้วพอไปแล้วปุ๊บเราต้องเตรียมเงินอะไรไปยังไงเหมือนต้องแลกเงินไปเหมือนกันไหมหรือว่าไปจ่ายอะไรที่นู่นได้เลย ก็จริง ๆ มันจะมีหลายวิธี ครับ วิธีหนึ่งก็คือพกเงินสดไปเนาะ อืม แต่ว่าก็จะพกไปได้แค่ไม่เกิน 10K ป่ะ ใช่ครับ คนละไม่เกิน$10,000ซึ่งอันนี้รวมกับ foreign currency ด้วยนะ ผม อืม ปีที่แล้วผมพก USD ไป10,000พอดี อืม แล้วผมมีแบงค์500ไทยแบงค์หนึ่ง เขายึดเหรอ ไม่ยืนเขาก็แค่บอกว่าวันเนี้ยมาทริปเนี้ยคุณพกมาเท่าไหร่ผมบอกว่าผมมา 10K อืม เขาบอกว่าเอ้ยงั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอดูหน่อยผมก็นี่เนี่ยกอง 10K แล้วเขาก็เอากระเป๋าตังค์ขอดูกระเป๋าตังค์ด้วยได้ไหมกระเป๋าตังค์มีอยู่500ซึ่ง500ก็ประมาณแบบ$20-$10แต่เขาบอกว่าเอ้ยแต่อย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะต้องเขียนเอกสารอะไรบางอย่าง ซึ่งตอนนั้นผมก็กลัวแล้วหลอนอะไรวะแต่จริงๆไม่มีเลยครับแค่นั่งรอแป๊บนึงแล้วก็เขียนเอกสารว่าเนี่ยเอาเข้ามา10,000กับอีก$24อะไรประมาณเนี้ยก็เขาก็ปล่อยเข้าไป อืม แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดไม่อยากเข้าห้องดำอะไรเงี้ยถ้ามันกลัวนะแล้วก็ถ้ากลัวเรื่องของการสื่อสารก็อาจจะพกไปสัก9,500อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ จะได้เซฟยังไม่ถึงเงินนอน เสร็จปุ๊บแล้วพอไปถึงเนี่ยเราก็ต้องไปสมัครอะไรยังไงครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือต้องมีซีซ่าการ์ดก่อนค่ะ ก็คือต้องไปสมัครที่ ซีซ่า โรง การ์ด แรม คืออะไรอ่ะคือ เป็นชื่อโรงแรมที่ เป็นโรงแรมโฮเทลหรือคาสิโนในเครือซีซ่าเนี่ย อืม มันจะมีอยู่หลายอันมากในเวกัสซึ่งตอนเนี้ยที่เราไปแข่งที่ฮอร์ชูกับปารีสเนี่ยเป็นในเครือซีซ่าก็เหมือนในเครือแบบเครือเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นเครือซีซ่าแล้วก็เราต้องมีเมมเบอร์ชิพของซีซ่าก่อนก็คือซีซ่าคาร์ดนั่นเอง วิธีสมัครก็ไม่มีอะไรแค่ เอาพาสปอร์ตไปยื่น ง่าย แล้วก็กรอกจบก็ได้ซีซ่าการ์ด ๆก็ได้เล่นได้เลย ถูก แล้ว ต้ ก็ อง ต้องมีแอปค่ะ แอป WSOP ชื่อเต็มมันอะไรนะ WSOP Live ค่ะ ทำไมเราต้องมีแอปอันนี้ด้วยครับเพราะอะไร ก็มันจะเป็นแอปที่เหมือนเราสามารถสมัครในนี้ได้ มันจะคล้ายๆของ Titan One เนาะเผื่อคนไทยบางคนเคยไปแล้ว ก็คือมันก็จะบอกเลยว่ามีทัวร์นาเมนต์รายการอะไรบ้าง เริ่มเมื่อไหร่สมัคร ก็คือ แล้วก็สมัครผ่านมือถือได้เลย ก็คือหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องไปที่หน้าเคาน์เตอร์ก็ได้ อืม ถูกไหมเราสามารถ ค่ะ ลงในแอปได้เลย อืม ก็ลงชื่อแล้วก็ถ้างั้นมันต้องการจ่ายเงินเนี่ยมันต้องลงเงินไปในแอปนี้เหรอ จริง ๆ การจ่ายเงินมันจะได้หลายวิธี ถ้าวิธีแรกก็คือพกเงินสดไปใช่ไหม ครั คะ บ ไปถึงแล้วก็เอาไปให้ที่เคาน์เตอร์ บอกว่าอันเนี้ยเข้า เอาเข้าแอป deposit เข้าแอป ค่ะ อืม อันนั้นคือวิธีแรกถ้าเราพกเงินสด อืม หรือวิธี 2-3-4 มันก็จะมีแอปลักซ่อนที่ อืม มันพ่วงกับใส่ USDT เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นเดบิตการ์ดถ้าเดบิตการ์ดก็เห็นว่าจะต้องเอาไป Verify ด้วยอะไรอย่าง ก็ เงี้ย ผม ค่ะ ว่าวิธีการนี้สะดวกนะ สะดวก ถ้า มา คื ก ถ้าคุณแบบพ่วงเงินไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องแลกเงินเข้าไปด้วยก็แลกไป ใช่ แค่แบบจะกินอยู่กันเฉยๆ ใช่ แล้วอย่างนี้ต่อไปก็คือว่า การจะพักที่โรงแรมอ่ะคุณมีแพลนไหมว่าแบบเฮ้ยมันพักที่ไหนที่มันฮิตเพื่อที่จะแบบอยู่ใกล้ๆที่เวกัสอะไรเงี้ยเขาพักที่ไหนกันปกติ คือได้ข่าวมาว่าคนส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าไปเช่าบ้าน Airbnb อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อื คะ ม เพราะว่าถ้าเขาไปนานแบบว่า อืม เดือน 2 เดือนอย่างนั้นมันอาจจะไปหลายคน อืม เขาอาจจะคุ้มกว่าแล้วเขาก็เช่ารถอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าถ้าเราไปกันไม่เยอะรู้สึกว่าได้ยินมาจากท็อปแท็บแล้วก็หลายๆคนด้วยว่า ครับ นอนที่แข่งก็จะสะดวกที่สุด เพราะว่าพอมันดินเนอร์เบรกอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถขึ้นห้องพัก ใช่ อะไรได้เลย มันก็สะดวกสบายกว่าที่ ใช่ อื่น ผมว่าที่หลายคนอยากรู้ก็คือราคาค่าพักมันแพงไหมฮะค่าที่พักที่อเมริกาว่าเฮ้ยจะไปทีนึงเนี่ยมันตกแล้วสมมติเราอยู่3อาทิตย์มันตกแล้วคืนละเท่าไหร่ทั้งทริปแล้วที่จะไปค่าที่พักค่าที่อยู่ ที่นาวดูน่าจะตกคือละ 3-4 พัน อืม ไหมเอามาหารเฉ เฮ้ย ลี่ย ก็สำคัญจริงๆก็เหมือน ก็ ไป เหมือน ไต้หวันเหมือนไปอะไรอยู่นะ เออ ใกล้ มันจะมีค่ารีสอร์ทฟรีเข้าไปด้วย อืม ซึ่งพอมันรวมค่ารีสอร์ทฟรีเนี่ยก็คือจริงๆมันจะตกประมาณ 5,000 กว่า
5,000 กว่า 6,000 ต่อคืนนะแต่ว่าเวลาเราไปเนี่ยมันเป็น2ห้องนอนมันเป็น2เตียงอยู่แล้วแล้วก็ไปหารกับเพื่อนก็คือเหลือตกประมาณคนละ 3,000 อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าไม่แพงคงไม่แพงกว่านี้แล้วเนี่ยไม่แพงเพราะว่าอย่างตอนไปยุโรปรู้สึกว่ามันก็ยังแพงกว่านี้กันนะอย่างแบบว่า 7-8,000 ต่อคืนอันนี้ตกแค่แบบว่า 3-4,000 ต่อคืนเองถูกต้องแล้วมีอะไรที่หลายๆคนต้องรู้อีกไหมที่แพงน่าจะค่าอาหารเพราะว่าร้านอาหารก็คือต้องจ่ายอะไรนะมีทิปด้วยทิปเดี๋ยวนี้มันก็แบบ 15% แต่เขาไม่มีเซอร์วิสชาร์จคือเขาไม่มีเซอร์วิสชาร์จ 10% แต่ว่าเขาจะเป็นคิดเป็นบวก tax แล้วก็เติมกับทิปที่เราต้องจ่ายซึ่งเป็น cultural ของเขาเป็นวัฒนธรรมของเขาแล้วถ้าเราไม่จ่ายไม่ได้ใช่ไหมแล้วบางมันเป็นจะโดนสายตาเพ่งเล็งจากทั้งร้านผมว่ามันไม่ได้บังคับมันไม่ได้เป็นกฎหมายแต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเราไปอยู่บ้านเมืองเขาอะแล้วมันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำมันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือน culture เขามากกว่าเหมือนว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามอะไรประมาณนี้มันเหมือนว่าเวลาคนมาเที่ยวเมืองไทยแล้วแบบเวลาเข้าวัดไม่แบบแต่งตัวไม่เรียบร้อยอะไรประมาณนั้นเลยผมว่ามันคือเรื่องประมาณนั้นเลยซึ่งอันเนี้ยคือต้องบอกว่ามันก็เป็นเรื่องของการที่เวเทอร์หรือว่าเด็กเสิร์ฟที่นู่นเนี่ยมันเป็นรายได้ของเขาด้วยไงเพราะว่าคือถึงแม้ว่าเขาจะได้จากตัวร้านอาหารอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าจริงรายได้หลักของเขาเนี่ยคือทิปแล้วทิปมันก็ไม่แบ่งคนเดียวด้วยทิปเนี่ยเขาหารกันทั้งร้านก็คือรวมหมายถึงว่าคือเราทิปครั้งเดียวเนี่ยหมายถึงว่าเราทิปทั้งกุ๊กเราทิปทั้งเด็กเสิร์ฟทิปทั้งแบบหลายๆคนที่ทำงานในร้านนั้นทั้งแบบคนที่ทำความสะอาดด้วยอะไรประมาณนี้มันก็เหมือนจ่ายเซอร์วิสชาร์จแหละแค่เซอร์วิสชาร์จมันแพงคิดแค่นี้ก็คือ10-15% 10%นี่ไม่ได้เลยเขาบอกไม่ได้15%ขั้นต่ำเฮ้ยคือเซอร์วิสชาร์จเหมือนมากกว่าเรา2เท่าของเรา 10%นี่เสีย 10% ใช่แต่ว่าจริงก็ไม่ได้มากขนาดนั้นแต่จริงมันก็แพงแหละแต่มันก็เป็นค่าของชีพปกติของเขาซึ่งจริงๆเวกัสที่เราไปมันก็เป็นรัฐที่ค่าของชีพเนี่ยเป็นอันดับท็อป 5 ของอเมริกาอยู่แล้วสมมุติว่า WSOP มันจัดที่รัฐอื่นสมมติจัดที่แบบวิสคอนซินอะไรเงี้ยมันก็ค่าของชีพมันก็ไม่ได้แพงเท่านี้อะไรประมาณนี้อย่างนั้นนี่มีอะไรที่แบบว่าอาหารที่แนะนำไหมถ้าอยากจะแบบกินอะไรที่เวกัสมีอาหารขึ้นชื่อว่าที่เวกัสอร่อยอะไรเงี้ยเมนูขึ้นชื่อคือถ้าอร่อยเลยเนี่ยมันก็จะแพงมากแพงมากนี่คือมื้อละแบบ$50รวมทิปเกือบ1,500เกือบ2,000 ซึ่งอาจจะต้องออกไปนอกสตรีทด้วยต้องนั่งอูเบอร์ไปกินมันจะมีร้านอาหารไทยอร่อยมากหรือว่าแม้กระทั่งเป็นร้านแบบปิ้งย่างเกาหลีเดี๋ยวก่อนอาหารที่แนะนำคือร้านอาหารไทยก็แล้วมันก็ถูกปากเราไงพี่คือต้องบอกว่าอเมริกันเนี่ยมันเป็นประเทศที่มีพื้นฐานอาหารหลายๆเชื้อชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ผมว่ากินอร่อยได้หมดอันนี้มีการบอกว่าอย่างพวกคุณไปกันนี่มีเอาแบบว่ามาม่าเอาน้ำพริกอะไรไปต้องเตรียมไปเหมือนต้องมีคือกระเป๋านึงเนี่ยสมมติได้23x2ใช่ไหม23กิโลเนี่ย10 กิโลนี่ต้องเป็นแบบอาหาร10 กิโลต้องเป็นมาม่าแล้วก็พริกมาม่า10 กิโลมาม่า10 กิโลไม่ต้องกี่ซองวะ10 กิโลก็ขนไปอย่างนั้นไปเพิ่มไปเยอะฉะนั้นแล้วก็ถ้าเราไปเวกัสเพื่อเราจะไม่คุ้นกับอาหารอะไรอย่างงี้เราก็ควรจะเตรียมเรียกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าแบบน้ำพริกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมน้ำพริกซอสน้ำจิ้มเตรียมไปด้วยนะครับผมอีกเรื่องนึงที่ฮอตฮิตของการไป WSOP มากก็คือสภาพอากาศครับผมเล่าให้ฟังหน่อยผมไม่เคยไปสภาพอากาศมันตอนเราไปน่าจะร้อนวะมันร้อนที่สุดของปีใช่คือเขาตั้งใจจัดในช่วงซัมเมอร์คำว่าร้อนถ้าคนไทยจะบอกว่าเฮ้ยร้อนฉันก็ไม่แพ้ใครเรื่องความร้อนมันร้อนแบบว่าร้อนกว่านั้นร้อนกว่าไทยคือมันร้อนแบบว่ามัน45องศาพี่พวกของไทยก็ประมาณแบบเราร้อนมากๆก็39อะไรอย่างเงี้ย39 40นะของเราแต่ว่าที่นู่นเนี่ยคือ45แล้วจริงๆลาสเวกัสเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายและเขาก็ก่อร่างสร้างตึกขึ้นมาคือประวัติของลาสเวกัสเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเมืองที่เป็นเมืองพักเหมือนเมืองพักรถที่เวลาเราขับไปพัทยาไปชลบุรีเมืองพักอูฐเหรอพักอูฐเป็นพักม้าอูฐมาแล้วพักคนอเมริกันก็ขี่ม้าเป็นเมืองพักม้าเป็นเมืองที่แบบมีเหมือนแบบโรงเตี๋ยมอ่ะเป็นเมืองมีขายอาหารเป็นเมืองพักม้าแล้วก็พัฒนาจนมากลายเป็นเวกัสในปัจจุบันแล้วมันสร้างมาจากทะเลทรายเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศมันจะค่อนข้างเอ็กซ์ตรีมมากหมายความว่าพอตอนที่ร้อนเนี่ยก็ร้อนมากพอตอนที่หนาวเนี่ยก็หนาวมากอะไรประมาณนี้แล้วเราไปช่วงจูนจุลายเนี่ยเป็นช่วงที่เป็นซัมเมอร์ที่ร้อนที่สุดแห่งปีเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศ45 ถึง 47เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาอบอ้าวคือแม้กระทั่งเปิดประตูออกมาเนี่ยอยู่ในร่มเนี่ยยังรู้สึกถึงไอร้อนเพราะมันเป็นฮีทเวฟมันไม่ใช่แบบร้อนจากแดดมันเป็นร้อนจากอากาศข้างนอกมันก็ร้อนและที่สำคัญคือเวลาเราอยู่เมืองไทยเนาะจะเป็นการร้อนแต่ว่าเราจะคุ้นชินเพราะว่ามันเป็นร้อนแบบมีความร้อนชื้นเรามี humidity สูงพอเวลาร้อนชื้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะระบายออกเวลาเราเหงื่อออกได้แต่ที่นู่นเนี่ยอยู่เนี่ยไม่มีเหงื่อออกไม่ได้เพราะว่ามันไม่ชื้นแปลว่าร่างกายมันจะ
ระบายความร้อนออกมาเป็นเหงื่อได้ยากยิ่งอันตรายขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้น เราที่เขาค่อนข้างว่า heat ใช่ไหม stroke อะไร ใช่ คือพวกนี้ใช่ไหม คือพวกนี้คือเหงื่อไม่ออกแล้วก็ระบายความร้อนไม่ได้เพราะจริงๆการเหงื่อออกถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะเป็นการระบายความร้อนใช่ไหมพอเหงื่อไม่ออกปุ๊บโอ้โหร่างกายก็ร้อนยิ่งขึ้นแล้วพอมันแห้งปุ๊บสิ่งหนึ่งที่ต้องมีเลยก็คือเรื่องของลิปมันเพราะว่าปากจะแตกแบบแตกอ่ะคือแบบเลือดออกแบบคือแตกเลยลิปมันนี่สำคัญแต่สำหรับเราส่วนตัวเรารู้สึกว่าไปแล้วเราก็อยู่ในโรงแรมเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วเพราะเราไปแข่งโป๊กเกอร์ไม่ได้แบบตั้งใจไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้แมทเทอร์อะไรขนาดนั้นแอร์ก็เย็นๆอยู่แล้ว ก็อยู่แต่ในร่ม ก็ยังต้องใส่เสื้อหนาวอยู่ดีไหม โอ้ถ้าในห้องแข่งนี่เย็นเลยแหละคือมันจะแบ่ง2ฝั่งคือแบ่งเป็นฮอสชูกับปารีสฝั่งฮอสชูเนี่ยอากาศถือว่าธรรมดาแต่ถ้าเป็นฝั่งปารีสแอร์เย็นเป็นที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องแอร์เย็นเลยคือ deadliest AC อ่ะก็คือยังต้องเตรียมเสื้อหนาๆไปอยู่ดีเตรียมเสื้อหนาวไปอยู่ดีแต่ก็เตรียมไปสัก1 ชิ้นก็พอเอาไปเล่นโป๊กเกอร์อะไรประมาณนี้มีอะไรอีกบ้างครับที่คนต้องรู้ฮะในการไป WSOP การหาของกินแต่คาสิโนมันก็สั่งของกินในนั้นได้อยู่แล้วปะก็ไม่มีอะไรคือถ้าในการแข่งใน WSOP จริงๆแล้วไม่ได้มีสั่งของกินเข้ามากินที่โต๊ะแต่ว่าจะมีเหมือนกับว่าเป็นคาเฟ่ที่ขายแซนด์วิชขายขนมปังอะไรอยู่ด้านนอกมันจะมีบูธฮอทดอกเคยไปต่อแถวอยู่เหมือนเขาค่ายเลยฮอทดอก15 ดอลลาร์อ่ะแล้วก็คนต่อแถวกัน400 กว่าบาท500แล้วก็20-30 คนฮอทดอกโง่ๆอย่างเงี้ยอันนึงกินมาแล้วผมยังไม่ได้กินเลยไม่มีตังค์แล้วเขาจะมีแบบว่าไซส์ตัวเล็กๆเหมือนที่เอเชียไหมแบบมาให้ตั้งจานข้าวก็คือห้ามมากินบนโต๊ะส่วนใหญ่คนก็จะพกติดกระเป๋าพวกแบบแซนด์วิชพวกกล้วยพวกอะไรอย่างงี้น่าจะทั่วไปเหมือนเวลาเราไปแข่งทัวร์นาเมนต์ที่กินน่าจะเป็นที่ข้างนอกมากกว่าใช่อันนี้ก็คือแต่ว่ามีเครื่องดื่มนะมีเด็กเสิร์ฟที่คอยถือเครื่องดื่มมาแล้วก็ให้ติปเข้าไปให้ติปเข้าไปดอน1-2 ดอลแล้วก็เอาน้ำมากินก็คือเหมือนเป็นน้ำฟรีเป็นน้ำฟรีแต่คาสิโนแต่เราก็แค่ให้ติปไปใช่ฮะอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของน้ำเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าปกติที่เราไปนอนในโรงแรมในเอเชียเนี่ยเราไปญี่ปุ่นเราไปเกาหลีเราไปไต้หวันเนี่ยโรงแรมในเอเชียเนี่ยจะมีน้ำให้2 ขวดต่อคืนถูกไหมมีน้ำเวลาเขามาทำแบบมาทำห้องให้เขาจะให้น้ำทิ้งไว้ที่นี่ไม่มีนะครับคือไม่มีน้ำกินคือต้องไปซื้อที่แบบคอสโก้ที่เป็นเหมือนแมคโครเป็นโลตัสอะไรเงี้ยไปซื้อเป็นแบบเป็นแพ็คใหญ่ๆเอามาตั้งไว้ในห้องเองที่อเมริกานี่มันกินน้ำกล่องไม่ได้ใช่ปะกินน้ำกล่องไม่ได้จำไม่ได้ต้องซื้อน้ำอย่างเดียวเท่านั้นใช่พวกที่กินน้ำกล่องได้น่าจะเป็นพวกโซนยุโรปแต่ในที่แข่งมันจะมีตู้แทงน้ำอยู่หมายถึงว่าตู้กดน้ำนี่ก็ว่าจะพกแบบเขาเรียกว่าอะไรแก้วเก็บความเย็นไปแล้วก็ไปกดเอาอะไรพกแบบขวดแก้วเนี่ยไปกดน้ำกินก็คือถ้าคุณอยู่ในคาสิโนไหนก็เรียกว่าน้ำฟรีแต่ผมก็ต้องเตรียมขวดไปเลยหรือไม่ก็เตรียมให้ทิปกับคนพนักงานที่เดินมาถูกต้องมาแจกนะครับผมถ้างั้นแล้วไปรอบนี้พวกคุณไปกันกี่วันครับมะนาวไปกี่วันรอบนี้ไป3 อาทิตย์ค่ะผมก็ไป3 อาทิตย์เหมือนกัน3 อาทิตย์ไปพร้อมกันปะชนกันปะผมบิน17กลับ6ครับ17 มิถุนายนกลับ6กรกฎาคมนาวบินแบบ23กับ14แถวๆนี้ค่ะแล้วอย่างนี้รายการหลักของ WSOP มีอะไรบ้างที่รู้สึกว่าเคยไปแล้วต้องเล่นคือรายการมันหลากหลายมากถูกไหมแบงค์โรเนี่ยคือต้องเตรียมไปขนาดไหนแบบมันมีตั้งแต่ไซส์เล็กสุดคือเท่าไหร่ WSOP อ่ะ500นะ400มี300ไหมคุณว่ามี300น่าจะมี300แค่12,000ประมาณนี้เองก็คือเล็กมากไปจนถึงรายการแบบ10,000 เหรียญ 20,000 เหรียญ500,000ก็มีใช่ฮะคือรายการถ้านับเฉพาะ bracelet event เนี่ยเล็กสุดน่าจะเป็น300เนาะแล้วเป็น300ที่แต่ว่าคนสมัครจะมา 20,000 กว่าคนจะทุกไฟล์รวมกันนะพี่ 20,000 กว่าคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะไปเล่นเพื่อล่า bracelet เนี่ยมันก็ต้องเลือกรายการที่ไม่ถูกเกินไปไม่แพงเกินไปแล้วคนเล่นก็ไม่เยอะเกินไปเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดเล่น300นะถึงแม้จะถูกก็จริงแต่ว่าโอกาสที่จะได้ bracelet เนี่ยมันน้อยมากเพราะคนเล่น 20,000 น่ะคือโอกาสที่จะชนะฟิล 20,000 เนี่ยต่อให้คุณเก่งที่สุดในโลกอ่ะมันก็ยากมากๆมันแทบจะ impossible เลยเพราะฉะนั้นอาจจะขยับมาเป็น 1,000 1,500 ถ้ารายการ 1,000 1,500 เนี่ยคนก็จะน้อยลงแล้วอาจจะสักประมาณ 8,000 คนคนน้อยลงคือ 8,000 คนจาก 20,000 เป็น 8,000 ไงถือว่าน้อยลงแล้วน้อยลงหรือถ้าขยับมาเป็นช่วงเรนจ์ 2,000 เนี่ยก็จะเหลือสัก 6,000 คนถ้าเป็นเรนจ์ 5,000 เนี่ยจริงๆอาจจะเหลือประมาณ 1,000 กว่าเองนะถ้าเป็น 5,000 กว่าแล้วว่าถ้าพวกไฮโรลเลอร์ที่แบบพวกบายอินที่เราไม่อาจเอื้อมมันก็เราก็ไม่เล่นไม่ได้อยู่แล้วนะพวก 25,000 ซุปเปอร์ไฮโรลเลอร์อันนั้นน่าจะมีแบบว่าเป็นหลักไม่ 200-300 คน200-300 คนใช่ไหมใช่คือเรียกว่าถ้างั้นเรียกว่าการจะล่าเบรสเลตในงบจำกัดของเรานี่มันก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ยากมากมันค่อนข้างยากผมว่าผมต้องยอมรับตรงๆว่าการไปใน WSOP เนี่ยมันเป็นเรื่องของpassion ด้วย
แล้วมันใช้เงินเยอะคือเงินเยอะในที่นี้ไม่ใช่เรื่องของการบายอินด้วยมันเป็นเรื่องของค่าตั๋วแล้วก็ค่าโรงแรมแล้วก็ค่าการกินอยู่ที่มันแพง เฮ้ยค่าตั๋วเครื่องบิน ครับ เท่าไหร่ผมไม่เคยไปเลยลืมถาม คือตั๋วเครื่องบินเนี่ย กี่หมื่น ถ้าบินอีโคโนมีนี่ก็ประมาณ 35,000 ถึง 45,000 อืม ก็แล้วก็เลือกรูทได้ตามใจ ซึ่งรูทยอดฮิตเนี่ยก็จะเป็นรูทเกาหลี เพราะว่าเวลาเราบินไปเกาหลีเนี่ยเราสามารถบินอีกต่อหนึ่งเข้าสู่เวกัสได้เลย แต่ถ้าเราเลือกรูทอื่นเนี่ยมันจะต้องไปลงสมมุติไปลงเซี่ยงไฮ้มันอาจจะต้องไปลงเซี่ยงไฮ้แล้วไป LA ก่อนแล้วค่อย LA บินโดเมสติกไปที่เวกัสมันจะกลายเป็น3ต่อแต่ถ้ารูทเกาหลีมันจะเป็นรูทที่เป็นแค่2ต่อพี่กรุงเทพโซลเวกัสอะไรประมาณเนี้ย สองต่อนี่ก็ยัง20 กว่าชั่วโมงอยู่ดีป่ะ ประมาณ22 ชั่วโมงครับ ก็คือเรียกว่าหนึ่งรอบเต็ม 1 วัน หนึ่งวันเต็ม ใช่แล้วขาบินไปก็จะบินแบบลดเวลาหมายถึงว่าบินไปปุ๊บบิน17เนี่ย22 ชั่วโมงถึงที่นู่นแล้วก็ยังเป็นวันที่17อยู่แต่ถ้าเป็นขากลับมันจะบินแบบเพิ่มเวลาสมมุติบิน6อาจจะถึงไทย8อะไรประมาณนี้ใช่แต่ถ้า BC ก็อยู่ประมาณ 150,000 ส่วนของนาวแลกไมล์ไป คือวางแผนแลกไว้ตั้งแต่ December เก็บสะสม ตั้ง ไป แต่ตาราง WSOP ยังไม่ออกก็คือแลกไมล์แบบกะไปก่อนว่าไปเดือนนี้ถึงเดือนนี้อะไรเงี้ย อั ค่ะ นนี้คือฟรีเลยเหรอได้ไหม ก็จ่ายแค่ค่า จ่ายแค่ ภาษีอะไร ค่า อย่า ภาง ษี เงี้ย ก็คือถือ ไปกับ ว่า BC 10,000 เซ กว่า ฟ อะไร ประหยั เงี้ ด ย ไปเยอะสำหรับใครที่บินบ่อยๆ ก็วางแผนเก็บสะสมไมล์ไปอเมริกาได้ ใช่ครับ แล้วที่อเมริกานี่ปกติพวกคุณไปนี่ถ้านั่งเรียกว่ารถสาธารณะนี่เขานั่งอะไรกันแท็กซี่เขามีแบบเรียก Uber เรียก Uber ทั่วๆไปอยู่แล้ว ใช่ Uber ทั่วไปก็ Uber ก็ค่อนข้างแพงนะ อืม Uber เนี่ยสตาร์ทประมาณแบบเกือบ10 อืม อาจจะสตาร์ทประมาณ 9.75 สตาร์ท 10 อะไรประมาณเนี้ย ก็สตาร์ทเรียกว่าสตาร์ท300 กว่าบาท ใช่ สตาร์ทละ300 กว่าบาท ถึงแม้ว่าจะเรียกจากคาสิโนนี้ไปอีกคาสิโนหนึ่งไม่ไกล 2-3 โล แต่มันสตาร์ทมา300 กว่าบาทแล้ว ก็จบประมาณ 10 11 12 ได้ อืม ใช่ครับ นะครับผมอ่ะ กลับมาที่เรื่องรายการถามพี่มะนาวดีกว่า เออ ว่าร าร ายการ มะนาวล ที่ ง แชมป์บอกว่า รายการ จะลงอันไหนที่ต้องลง ดู บ้าง ดูชีตได้ไหมดูชีตที่ ได้ ไอ้นี่ไว้ได้ไหม คือ จำไม่ แน่นอนแหละว่าพี่มะนาวเนี่ยไปช่วงเวลานั้นนะคือมีเมนอีเวนต์ เฮ้ยคุณลงเมนเวนไหมฮะ ลงค่ะ ลงเมนเวนก็คือราคา 10,000 $10,000 $10,000 ก็ ใช่ คือ ครับ 300,000 กว่าบาท ใช่ครับ ขออนุญาตเปิดชีท ได้ เพราะรายการ เอาเลย มันเยอะมาก ที่แบบมีไฮไลท์ก็จะมี Mystery Million มีแบบ Ladies Championship อุ้ย คือ อัน จ นี้ ริ ต้อง งๆ ไปแบบ ต้องไป ต้องไป ใครนะที่คุณชื่นชมบ่อยๆ ชิ อะ นะโอกาโมโตะ เออ คือชินะโอกาโมโตะซังเนี่ยเป็นแชมป์ back to back ของ Ladies Event WSOP คือได้มาแล้ว2 bracelet เพราะฉะนั้นปีเนี้ยเดี๋ยวมีพี่มะนาวที่ไปแบบต้องไปห้ามเขาต้องไปแบบใจเย็นๆ ไปกับฝนไปกับน้องฝน ไปกับฝน โหแต่ว่าไล่ back to back นี่มันยากมากเพราะอย่างที่ ยากมาก บอกไปเมื่อกี้ว่ารายการหนึ่งแม่งเป็น1,000 entry ถูกไหม ใช่ เป็นอย่างน้อยเป็น1,000 entry แล้ว ใช่ เขาได้2 ครั้งติด 2 ครั้งติดแล้วปีก่อนนั้นที่ 2 ไปครั้งหนึ่งก็คือจบ2 เฮ้ยทำไมเขาทำมันดูง่ายจังเลยอะ ใช่ไหม มันดูง่าย ชิ อะมันปกติ Lady Event นี่มันกี่ entry อะโดยประมาณ เลดี้เนี่ยประมาณ1,000 กว่า 1,200 ผมจำได้ 1,200 ก็ทำไปได้ 1,200 เท่ากับว่า 3 ครั้งนี่เขาได้แบบว่าเป็นท็อป 3 อยู่ต ใช่ ลอด ที่ 2 ที่ 1 ที่ 1 แล้วปีเนี้ยแต่ว่าปีนี้เรามีพี่มะนาวไปแล้วไง เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่อง มีน้ ง่า อย งฝ สำห น รับ ด้วย เขา จุ ละ งมือกับน้องฝนไปกันด้วย อะไรนะคู่หูจากอะไรนะโรงเรียนอะไรนะ คู่หูโอนิสาน โคนิสารคู่หูโคนิสารจะไปหยุดชื่ออะไร เราไปอยู่ชินะโอกาโมโตะ โอ้โหนะครับผมใน Daily Event ใช่ ซึ่งเลดี้ไม่แพงก็ประมาณ1,000 ใช่ค่ะไม่แพง เลดี้เนี่ยเป็นรายการที่ผู้ชายลงได้ด้วยนะ แต่ต้องจ่าย10,000 ก็คือจ่ายเท่าราคา Main Event ใช่ นะฮะ แต่ส่วนมากก็ไม่มีใครลง คือในเรื่องของแมตช์มันไม่ make sense อยู่แล้ว เพราะว่าสมมติจ่าย10,000มินแคชมัน 2,000 ไง เฮ้ยแต่ล่าสุดเห็นของรายการโป๊กเกอร์ดีมป่ะที่เป็นรายการแบบ Ladies ใช่ แต่ว่าแชมป์เป็นผู้ชาย ใช่เป็นผู้ชาย อันนี้ก็ ล่า คื สุด อ เพิ่งเห็น เป็นคนที่อันนั้นต้องเป็น10 เท่าเหมือนกันปะ อันนั้นก็น่าจะประมาณ5 เท่า 10 เท่าจำไม่ได้ละ ก็เรียกว่าใครอยากจะได้คอนเทนต์แหละผมว่ามันคือคอนเทนต์วะ คอนเทนต์แหละ มันคือแพชชั่นนะถ้าคุณจะเสียค่าสมัครอะไรเพื่อลงไปเล่นน่ะ ต่อคือพี่มะนาวมีเมนอีเวนต์ ค่ะ มีมิส t รีวิลเลียน ค่ะแล้ว ซึ่ง ก็ อันนี้เป็น มี มิส t รีบัลตี้ ใช่ พันดอน ค่ะ แล้วก็จริงๆ รายการมันเยอะมาก มีมินิเมนอีเวนต์ อืม ค่าสมัครมันก็จะไม่ได้แพงมาก มินิเมนก็จะ 1,000 1,000เหมือนกัน อืม แล้วก็หลังจากนั้นก็มี 3,000 Deep Stack Championship Deep มี Stack Freeze 800 Out มี Summer Celebration อืม แล้วก็เมน ทั้งหมดนี่กี่รายการ10 ได้ปะเกือบ โอ้โหเยอะกว่านั้นอ่ะ เยอะนะ คืออันนี้ที่จดไว้อ่ะคือเป็นกร โอ้เย ณี อะมาก ที่ว่ากรณีที่ว่าลงแล้วไม่เข้าอะไรเลย แล้วเป็นกรณีที่ว่าไม่เหนื่อยไม่พักแข่งทุกวันก็คื ราย อ การแบบชนกัน จำนวน ได้ ตามวันเลย ชนกัน เออ อ ตาม ย่าง วัน นี้ เลย คืองบเท่าไหร่ครับแม่ทั้งหมดนี้ เพราะมันมี10,000 เหรียญด้วยอีก ใช่ก็ถ้าทั้งหมดทุกอย่างแบบว่ากรณีที่ไม่แคชอะไรเลย แล้วก็กรณีเล่นทุกวัน อืม ก็ล้านกว่าๆแต่เราก็ขายหุ้นค่ะ ขายหุ้น เออ
ค่ะ ก็รักมากกว่าคืนนี้เขาเรียกว่าเตรียมไปแบบไม่ได้ไปเที่ยวเลย ครับ ลงแบบเต็มแม็กซ์ แต่จริงๆมันไม่น่าจะลงตามนี้อยู่แล้ว คือถึงเวลามันก็จะมีวันที่พัก ใช่ บ้าง เพราะว่า วันที่เรา มี overlap แบ็กบ้าง อย่างเช่นแบบรายการหนึ่งถ้าเกิดเราเข้า day 2จะมีรายการหนึงที่เราไม่ได้เล่นละหรือถ้าเข้า day 3ก็มีอีกรายการหนึ่งที่เราไม่ได้เล่นละ ใช่ ใช่มันก็จะประมาณนั้น ส่วนมากพวกนี้ด้วยความที่ไอ้ entry มันเยอะมากๆอ่ะมันก็จะแข่งเป็นแบบ1 day 2 day อยู่ดีป่ะต่อให้ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นจบภายในวัน ส่วนใหญ่ก็จะ2 3 4 วันค่ะ คือรายการที่จบภายในวันของ WSOP เนี่ยมีอยู่ไม่กี่รายการซึ่งส่วนมากเป็นรายการเทอร์โบ อืม ซึ่งเทอร์โบของเขาเนี่ยก็คือ20นาที ก็จะเป็นรายการแบบจบในวัน ใช่ครับส่วนที่เหลือก็จะเป็น 2 day 3 day event หมด เพราะว่าคน entry มันทีแบบ 3-4 พันคนมันไม่มีทางที่จะจบ ใช่ วันเดียวได้อยู่แล้วฉะนั้นก็จะเล่นพวกนี้ก็ต้องเรียกว่าจะส่วนมากมันจะเป็นแบบว่าต้องเตรียมร่างกายไปแบบ 2-3 วันเพื่อที่จะเล่นให้จบรายการนั้นถูกไหม ใช่นะฮะ อืม แต่จริงๆมันก็มีสิ่งที่จะบอกทุกคนก็คือหลายๆคนไม่ไป WSOP สักทีเพราะว่ามันคิดว่ารายการบายอินมันแพง แต่จริงๆที่พูดมาเนี่ยคือมันก็ประมาณเอเชียหมดเลยนะอย่างมินิเมน10,000เนี่ยก็คือเท่ากับรายการในเอเชียที่เป็นมินิเมนเพราะมินิเมนที่เอเชียก็30,000ใช่ไหมอันนี้มินิเมน$1,000ก็คือ32,000ก็คือเท่ากันเลยนะครับหรือว่าจะเป็นรายการอะไรดี Women's Event อันนี้ก็แพงหน่อย 30,000แต่ที่เอเชียก็มี Women's Event ที่แพงกว่านี้ก็มีนะ Women's Event 60,000อะไรอย่างนี้ก็มีเพราะฉะนั้นเรื่องของการบายอินเรื่องของรายการอ่ะมันไม่ได้แพงขนาดนั้นเลยมันจะไปหนักเอาตรงการกินแล้วก็ตั๋วกับที่พักมากกว่าสมมติว่าตั๋วเนี่ยตีไปคร่าวๆเลย45,000 กลมๆ45,000อีโคโนมีนะซึ่งผมว่า 45,000 ถ้ามีอีโคโนมีของบางสายการบินอ่ะมันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นคือปี2024ผมไป BC แต่ปีที่แล้วผมไปอีโคก็รู้สึกว่าในวัย31-32ก็ยังไปได้ตั๋วเครื่องบิน 45,000 สมมุติค่ากินค่าที่พักก่อนแล้วกันที่พักเนี่ยประมาณ120,000นี่คือ3 อาทิตย์แต่ว่าสมมติหารกับเพื่อนคนหนึ่งก็เหลือ 60,000ก็เป็น150,000ละประมาณ 150,000 เป็น100,000ตีกลมๆ100,000นี่คือค่าตั๋วกับที่พักแล้วก็ถ้าเป็นค่ากินเนี่ยสมมุติตีไปวันละประมาณ$50วันละสมมติกิน2 มื้อ 1,500ประมาณ 1,500ใช่ซึ่งอันเนี้ยอาจจะกินกินเพื่ออยู่เลยอ่ะเซฟหน่อยเป็นเซฟหน่อยเป็นแบบกินราเมงข้างๆอะไรอย่างเงี้ย$30ตอนบ่ายอันนึงแล้วก็ตอนเย็นอันนึงก็ตีไปประมาณ$60แล้วกันวันละ$60อยู่20วันก็คือ$1,200ก็คือประมาณ 40,000ตีไป 40,000 กลมๆประมาณ 40,000 กลมๆก็คือตั๋วบวกที่พักบวกอาหารการกินเนี่ยตีไปเลย150,000อันนี้คือต้องเสียอยู่แล้วส่วนที่เหลือก็เป็นบายอินมันก็จะไปแพงช่วงนี้เนาะมันจะไปแพงช่วง accommodation ต่างๆพูดตามตรงบางที150,000เนี่ยเล่นในเอเชียมันได้แล้วล่ะไม่ลงแบบว่าทั้งซีรีส์มันอาจจะดูแพงเพราะว่าพอเราไปไกลแล้วก็อยากอยู่นานคือเหมือนปกติเราไปเอเชียเราไปแค่อาทิตย์นึง2 อาทิตย์มันก็เลยคูณออกมาอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยจำนวนวันที่ต่างกันแล้วถ้าอย่างนั้น WSOP สำหรับคนที่เคยไปแล้วอย่างพวกคุณควรจะต้องไปสักกี่วันที่รู้สึกว่ามันกำลังแบบไม่คันไม้คันมือกลับบ้านมาคือเล่นแบบเต็มอิ่มกำลังพอดีหรือไม่แบบไม่เอียนจนเกินไปสักประมาณกี่วันดีที่แบบเหมาะสมผมชอบ3 อาทิตย์นะที่กำลังจะไปที่คุณเคยไปนานสุดคือเท่าไหร่เดือนหนึ่งผมไปจำได้เลยว่าไปกลางเดือนจูแล้วก็กลับตอนจบก็คือเอียนอะเล่นกันจนคือ2 อาทิตย์แรกมันจะช้ามากแต่ว่า2 อาทิตย์หลังมันจะเร็วมากเลยมันจะโอ้ยกลับแล้วเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เล่นทุกวันเลยพี่แชมป์แต่ก็มีวันเที่ยวบ้างนะไปเขื่อนฮูเวอร์แดมไปแบบเข้าเมืองอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยไม่ได้เล่นทุกวันไม่ไหวครับมันจะล้าแต่รู้สึกว่า1 เดือนก็เกินไปนานเกินไปประมาณ3 อาทิตย์ก็นี่แหละถ้าตามที่คุณคำนวณมานะใครอยากจะลองไปก็ประมาณ150,000ครับเฮ้ยแล้วถ้าใกล้ๆเวกัสอ่ะแต่ผมอยากไปเที่ยวอ่ะมันมีที่ไหนที่น่าเที่ยววะใกล้ๆเวกัสมันก็จะมีแกรนด์แคนยอนในหน้าไปคือแกรนด์แคนยอนนี่เดอะมัสเลยคือดูในรูปเนี่ยแกรนด์แคนยอนจะเหมือนแบบเฮ้ยก็แค่พื้นที่หลุมใหญ่ๆสีน้ำตาลบอกว่าแต่พอไปถึงจริงอ่ะมันเป็นมันแบบ breathtaking เลยคือมันแบบเกือบลืมหายใจคือสวยขนาดนั้นเลยแล้วใหญ่มากพี่แกรนด์แคนยอนน่าสนใจอยากไปเที่ยวว่ะแต่ถ้าคนที่ไปแรกๆอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะไปโรดทริปเลยก็คือ LA ซานฟรานเวกัสเก็บเนี่ย3 มุมหมดเลยก็คือเก็บหมดก่อนแล้วค่อยมาเล่นโป๊กเกอร์ปิดท้ายตอนสุดท้ายดีก็ถือว่าคุ้มได้ไปทั้งเล่นแล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยเฮ้ยแต่ผมว่าที่สำคัญก็คือว่าสำหรับใครคือผมว่าคนเล่นโป๊กเกอร์หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเป็นแฟนบอลมันชนกับบอลโลกพอดีมันก็สามารถไปแบบว่าวางแผนที่จะไปดูบอลโลกเล่นโป๊กเกอร์เสร็จเตรียมไปดูบอลโลกต่อในทริปเดียวได้เลยเป็นไปได้นะผมก็ถ้าใครมีความสามารถ
ก็อาจจะใครสะดวกอย่างผมก็อยากลองไปสักครั้งในชีวิตนะ ยัง ปีห ไม่ น้า เค เลย ย ไป ไม่ใช่ คือตอนแรกเมื่อก่อนผมอยากไปมาก อืม รู้สึกว่าเฮ้ยมันครั้งในชีวิตเราต้องไปเสร็จปุ๊บมาคุยกับมึงนั่นแหละ คุยไปคุยมาไม่อยากไปแล้ว เฮ้ยทำไมอะ ฮะ ทำไมอ่ะ ก็มันดูแบบว่าไปถึงว่ามันก็ดู1ก็คือโอเคมันก็ค่าใช้จ่ายใช่ไหม อืม สองก็คือว่ามันก็คือรู้สึกว่าเธอตอนเนี้ยด้วยความที่ในเอเชียมันเหมือนแบบโป๊กเกอร์มันใช้คำว่าอะไรดีใช้คำว่ามันเฟ้อไปไหม ก็บูม มันมีให้เล่นเยอะมากๆแล้วแต่ละรายการเนี่ยต้องบอกว่ามันก็เป็นรายการที่โอ้โหไม่ได้กระจอกงอกง่อยรายการดีๆทั้งนั้นโอเคมี Triton 1มี APT ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเล่นใกล้ๆแบบนี้ก็ฟินแล้วก็รู้สึกว่าจุกใจแล้วอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าความอยากไปมันก็ลดลงหน่อยนึง คือผมว่าประสบการณ์โป๊กเกอร์มันเทียบกับที่อื่นไม่ได้ คือถ้าให้ผมเลือกนะระหว่างสมมติปีหนึ่งให้ผมเลือกระหว่างได้เล่นเอเชียทุกสต็อปเลยแล้วไม่ได้ไป WSOP หรือไปแค่ WSOP ที่เดียวนะแล้วไม่ได้เล่นเอเชียทุกสต็อปเลยผมเลือก WSOP ที่เดียวต่อให้ผมจะแบบได้เล่นโป๊กเกอร์แค่ปีละครั้งก็ตามผมจะเลือก WSOP ซึ่งจริงอาจจะดีกว่าด้วยเก็บตังค์มา WSOP ทีเดียวเลย ทีเดียวก็เหมือนไปปุ้งเดียวเลย ไปปุ้งเลย รู้สึกว่าประสบการณ์นี้มันหาไม่ได้ที่ไหน ประสบการณ์นี้มันคือสุดยอดจริงๆพี่มันเป็นเรื่องของเวนิวการเล่นแล้วก็แบบฟิลที่แบบซอฟที่สุดในโลกคือแบบ 3,000 เหรียญของเวกัสสมมติเทียบ 3,000 เหรียญของเวกัสกับ 3,000 เหรียญของเอเชีย 3,000 เหรียญของเอเชียมันแข็งกว่าเยอะเพราะ 3,000 เหรียญของเอเชียมันไม่มีตัวมั่วแล้วไงมันแบบเจอหันหน้าไปเจอโปรหันหน้าไปเจอโปรเจอยุโรปเจอแบบคนไต้หวันเก่งๆเจอพี่ปุณณัทเนี่ยนั่งตรงนี้ ตรงนู้นนี่พี่เต้นนั่งนู่นอะไรเนี่ยเฮียจัวอยู่นู่นอะไรเงี้ยคือ 3,000 เหรียญในเอเชียมันยากแต่ถ้าไป 3,000 เหรียญในอเมริกามันจะแบบโอ้มันเล่นไม่เป็นเจอคุณลุงเหรอเจอคุณลุงแล้วแบบคุณลุงคุณป้าคุณป้าเต็มเลยแล้วแบบขาจรเยอะคือมันแบบซอฟที่สุดแล้วคือต้องบอกว่าโป๊กเกอร์เนี่ยยิ่งฟิลไหนที่มันยิ่งคนเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งมีเพลเยอร์ที่เรียกว่าอาจจะเป็นเล่นเพื่อความสนุกสนานไม่ได้แบบว่าศึกษาไม่ได้เก่งมากเยอะแล้วก็เรามีความได้เปรียบเยอะถูกไหมแต่อันนี้อยากรู้เหมือนกันนะว่า WSOP ยุโรปเราไม่เคยไปไงเลยอยากรู้ว่าฟิลมันเป็นยังไงอะไร ผมก็ไม่เคยไปเพราะมันก็น่าไปนะจริงๆปีนี้น่าไปเพราะว่าปกติมันจัดที่รอสบาดอฟซึ่งเป็นเมืองแบบประเทศอะไรรอสบาดอฟนี่น่าจะเป็นติดกับเยอรมันคือมันเป็นเมืองเล็กมากพี่เหมือนที่เราไปที่ออสเตรียเป็นเมืองประมาณนั้นแต่ว่ามันเป็นเมืองที่แบบมีป่าล้อมรอบแล้วในเมืองไม่มีอะไรเลยคือ WSOP ยุโรปจัดที่นั่นปกติปีนี้เพิ่งมาเปลี่ยนมาจากที่พรากกลายเป็นว่าพรากมันเป็นหนึ่งในเมืองที่แบบสวยที่สุดของโลกอยู่แล้วนะเป็นหนึ่งใน destination อยู่แล้วที่พรากเนี่ยคนเลยเยอะแต่ปีนี้ก็เตรียมตัวไม่ทันไม่ได้ไปพรากเหมือนกันก็เลยไปที่อเมริกาก่อนเฮ้ยปีหน้าว่ะทำวีซ่ารอเลยปีหน้าเฮ้ยว่าเรื่องพูดต่อแต่จะพูดว่าแค่ WSOP ยุโรปเนี่ยก็ได้ bracelet เหมือนกันแล้วก็น่าจะง่ายกว่าด้วยเพราะว่าคนน้อยกว่าแต่ถ้าความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ต้องเป็นเวกัสมันก็ต้องเป็นเวกัสแบบคุณได้ bracelet ของ WSOP ที่อเมริกามันรู้สึกว่ามันแบบมีความขลังพอพี่แข่งแล้วได้ bracelet เสร็จใช่ป่ะวันรุ่งขึ้นมันจะมีพิธีรับมอบด้วยแค่วันรุ่งขึ้นเขาเอาละครับวันนี้เมื่อวานนี้มีการแข่งขันรายการนี้และเขาพูดไทยด้วยเหรอเขาพูดอังกฤษแปลให้ฟังไงและคนที่ได้แชมป์ในรายการนี้ก็คือคุณแชมป์มีสลาครับนี่แล้วเขาจะให้พี่ขึ้นมามีธงขึ้นไหมเหมือนไม่แต่เขาเปิดเพลงชาติเพลงชาติเราเพลงชาติเราเดี๋ยวพี่ก็เราได้ไงก็อย่างคนจีนได้แชมป์ก็เปิดเพลงชาติจีนคนอเมริกาได้แชมป์ก็เปิด National Anthem เขาคือเขาพยายามทำให้มันแบบมีความขลังใช่เขามอบทุกอันแล้วก็ให้พี่พูดนิดหน่อยขอบคุณครับนู่นนี่ครับยิ้มมากครับอะไรอย่างเงี้ยตอนเช้าทุกวันเป็นพิธีการอย่างนี้แล้วสมมติอีกเรื่องผมว่าทุกคนสงสัยว่าสมมติว่าคุณมะนาวคุณได้เมนอีเวนต์10,000 เหรียญคุณได้ที่10 ล้าน10 ล้านมันจะโดนภาษีกี่เปอร์เซ็นต์คุณจะแบก10 ล้านนั้นใส่กระเป๋ากลับบ้านยังไงเอามาม่าออกใส่กระเป๋ากลับบ้านยังไงก็ปกติเอาเรื่อง cash out ก่อนปกติพอ cash out เราก็จะโดนหักภาษีนะที่จ่าย 30% เนาะแล้วก็ที่ถามเพื่อนมาค่ะหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีขอเคลมภาษีย้อนหลังก็คือเราก็ต้องเตรียมเอกสารว่าเราบายอินไปทั้งหมดตลอดทั้งรายการทริปเนี้ยมีบายอินอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างก็คือเหมือนเป็นต้นทุนเรารวมถึงบางคนเขาก็มีไปเล่นคาสิโนถ้ามีแบบเขาเรียกว่า gamble loss แบบขาดทุนอันนี้ก็เอามารวมได้ค่ะแล้วก็เอามาดูว่าcash out มาหักลบกับไอ้ทั้งหมดที่แบบเหมือนเป็นต้นทุนเราแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ยื่นเพื่อที่จะคำนวณภาษีอีกทีแล้วก็ขอคืนมาอะไรเงี้ยค่ะก็อยู่ที่ว่าส่วนใหญ่ก็จะได้คืนกันไหนก็ได้คืนได้คืนถึงว่าได้คืนก็แต่ก็ได้คืนมันก็จะหักไปส่วนนึงไม่หมดใช่ค่ะแต่มันก็จะน้อยกว่าไอ้ที่เราโดนหักนะที่จ่าย 30% เลยแต่เราต้องไปจ้างเขาเรียกว่า CPA ก็คือจ้างนักบัญชีที่นู่นให้เขายื่นให้ก็คือเอาไว้ให้คุณชนะก่อนจริงเพราะว่าไปจ้างมาเผลอเสียหมดแล้วไม่ต้องมันอู้หมอจ้างมันคือต้องบอกอย่างนี้ครับ payout ของ WSOP เป็นอย่างนี้ครับเมื่อเรา cash out เราจะได้หัก
buy in ไปก่อนเลย1 step ก็คือสมมุติรายการ 5,000 เรา cash out 15,000เขาจะหัก 5,000 ให้เลยกลายเป็นว่า profit ของเราเนี่ยคือ 10,000 ใช่ไหมซึ่งตัว 10,000 เนี้ยมันเกิน $5,000 เขาก็จะหักไป 30% ก็คือหักไป 3,000 กลายเป็นว่าได้ 5,000 ก้อนที่เป็น buy in บวกกับ $7,000 โอเคก็ดูเหมือนกับว่าได้ 12,000เขาหักไปแล้วโอเคแต่สมมุติว่าเราเล่นรายการที่ถูกลงมาหน่อยเช่นรายการ $3,000 แล้วเรา cash out min cash 6,000 คือWSOPส่วนมากมันจะเป็น min cash คูณ 2โอเค 3,000 cash out มา 6,000 หักไปแล้ว 3,000 เหลือกำไร 3,000 กำไร 3,000 เนี้ยถ้าไม่ถึง $5,000 เขาไม่หักก็คือได้ 6,000 เต็มๆประมาณนี้แต่ถ้าไอ้เรื่องได้10 ล้านเนี่ยมันโหหักเยอะอ่ะเพราะมันก็หัก10 ล้านใช่ป่ะหัก buy in ไปเหลือ9 ล้าน 990,000 ตีไป10 ล้านกลมๆก็ได้มันแทบจะไม่หายไปอ่ะก็เสียที่เหลือก็คือเหมือนโดนหักไปแบบอาจจะเป็นหลักล้านดอลลาร์แน่นอนหลักล้านก็ให้หัก3 ล้านแต่ว่าการจะไปจ้าง tax guy หรือว่าCFA C อะไรนะพี่ CPA เนี่ย CSI คือเราก็ต้องมีบินไงเราต้องมีบินเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าตั๋วค่าเครื่องบินค่าอาหารค่าที่พักค่าแบบสมมุติ gamble loss อะไรอย่างเงี้ยยังไงก็หักได้ไม่เยอะอยู่ดีเพราะว่าเราก็ประหยัดอ่ะเราก็เป็นคนประหยัดอ่ะพี่เราไม่ได้แบบนู่นนี่นั่นเราก็คงหักได้ประมาณหนึ่งอยู่ดีซึ่งบางทีอ่ะการไปจ้างCPA เนี่ยอาจจะไม่คุ้มอาจจะไม่ได้แพงกว่าหรอกแต่อาจจะไม่คุ้มกับภาษีที่จะเคลมแบ็กก็อยู่ที่จำนวนเงินอีกทีดูว่าถ้ามันบิ๊กวินอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องจำเป็นแต่ถ้ามันวินเล็กน้อยก็อาจจะโอเคตามนั้นเพื่อความสะดวกอย่างปีที่แล้วเนี่ยผมมีรายการหนึ่งแบบรายการ 1,500 แค่แล้ว 8,000 โดนหักไปประมาณ 2,000 กว่าผมก็ไม่รู้จะไปจ้าง CPA ทำไมจ้างเขาอาจจะแบบเสียหลัก$1,000-2,000เราก็ปล่อยไปนั้นนี้นะครับผมก็คือความรู้ที่เอามาให้กับรายการพ่อหมอวินให้กับทุกๆคนที่ใครอยากจะไปเวกัสนะครับมาคุณเชิญชวนหน่อยดิเชิญชวนเหมือนแบบไกด์นำทัวร์ให้มะนาวก่อนไหมมะนาวเชิญชวนหน่อยก็จริงๆมันเป็นเหมือนบอลโลกเนาะใช่ไหมก็คือมันเป็นแบบว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวอ่ะที่มันเป็นแบบรายการใหญ่แล้วก็เป็นรายการแบบที่ทุกคนโปรทุกคนก็อยากจะไปแล้วก็ไปตามล่าหาฝันกันเนาะตามล่าหาเบสเลตก็อยากจะชวนว่าถ้าเกิดว่าใครที่สามารถแบบไปได้ค่ะก็อยากให้ชวนให้ไปด้วยกันเราจะได้มีแบบคนไทยหลายๆคนเยอะๆไปคอยเชียร์ให้กำลังใจกันถ้ามีแบบใครเข้า Final Table อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เชื่อว่ามันก็จะได้แบบสนุกเนาะแล้วก็มีกำลังใจอะไรเงี้ยถ้ามีคนไทยอยู่ตรงนั้นครั้งนึงในชีวิตจริงอย่างที่พี่มะนาวพูดเลยผมอยากให้คนไทยไปเยอะเพราะว่าเรลลิ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆปีที่แล้วที่ผมไปเนี่ยปี2025เนี่ยพี่เต้นที่2วันหนึ่งอีกวันหนึ่งพี่ปุณณัทที่2อีกทีนึงแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือไม่ว่าเขาจะได้ที่2หรืออันดับ1เนี่ยคนที่ยืนเชียร์อยู่ข้างๆเนี่ยคนไทยเป็นแก๊งที่แบบเรลลิ่งอันดับ1ผมว่าฝรั่งเขาไม่มาตั้งสนใจนี่ชิงเราไปเล่นของเราแต่ว่าพอคนไทยเชียร์เนี่ยเราแก๊งคนเอเชียเพื่อเราอ่ะก็จะมาเชียร์กันแล้วมันเป็นภาพความประทับใจเนาะแล้วก็พี่ปุณณัทจะมีคำแซวพวกแบบแก๊งสเปนหรือแก๊งบราซิลเดินมาพี่ปุณณัทนั่นไงทีมชาติสเปนนั่นไงทีมชาติบราซิลเนี่ยเราอยากจะแบบเดินไปแบบให้มันมีความน่าเกรงขามนี่ไงทีมชาติไทยนี่มาแล้วอะไรอย่างนี้บ้างแต่ผมเชื่อนะว่าความโวกแวกโวยวายชาติเราไม่เป็นรองใครด้วยความแบบคอยเชียร์ผมเชื่อว่าต่อให้คุณที่จะไม่รู้จักกับพวกเราเนี่ยไปถ้าเกิดว่าคุณเข้า Final Table เนี่ยแน่นอนว่าจะมีแก๊งคนไทยไปยืนเชียร์แน่นอนจะมีเทหน้าตักไปยืนทำข่าวจะมีใครไปเชียร์คือไม่เหงาแน่นอนก็เชิญชวนกันให้ไปผมหวังว่าปีหน้าผมก็จะได้ไปด้วยสักครั้งในชีวิตจริงคือ WSOP เนี่ยเป็นรายการที่ไม่มีการันตีนะทุกๆรายการเนี่ยไม่มีอะไรการันตีเลยไม่ได้มีแบบการันตีล้านดอลมันไม่จำเป็นต้องการันตีเพราะว่าไม่จำเป็นต้องการันตีครับเพราะว่าแต่ละรายการเนี่ยคนมันสมัครเยอะอยู่แล้วมันเหมือนเราได้เล่นเมนอีเวนต์ทุกวันตีง่ายๆอย่างนี้มันเหมือนเราเล่นเมนอีเวนต์ทุกรายการมันคือเมนอีเวนต์ของเอเชียหมดอ่ะคือมันใหญ่ขนาดนั้นเลยครับแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งคงจะได้เจอคนไทยที่เยอะมากขึ้นเนาะสัก40-50 คนอย่างเงี้ยกำลังมันเลยก็ทีนี้อยากให้พี่มะนาวพูดถึงความคาดหวังดีกว่าในปีนี้ที่จะไปเต็มซีรีส์เป็นครั้งแรกความคาดหวังพี่มะนาวเป็นไงบ้างครับไม่ถึงคาดหวังอะไรในตัวเองหรอในตัวเองใน WSOP ครั้งนี้คาดหวังอะไรในท็อปแท็บบ้างอย่าไปคาดหวังในตัวผมเลยจริงๆคือเป็นคนนิสัยอย่างนี้จริงๆไม่อยากคาดหวังในรีซอลเพราะว่ารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราวินมามันคือเกิดจากการที่เราไม่ได้คาดหวังเลยสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนไม่ได้คาดหวังอะไรในมุมนั้นแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็จะแค่เตรียมตัวตัวเองให้ดีทั้งในเรื่องแบบการสตาร์ดี้การแบบร่างกายดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
กะว่าแค่ไป enjoy แล้วก็ have fun นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าลืมเลยครับแก่นแท้ของโป๊กเกอร์ก็คือการ having fun บางคนเล่นจนแบบหัวสมองไปหมดแบบอารมณ์ในชีวิตทุกอย่างมันพังทลายจนลืมไปว่าเราควรที่จะมีความสุขกับมันนะเราควรที่จะมีความสุขกับโป๊กเกอร์ก็ขอให้ปีนี้นะครับใน WSOP 2026 พี่มะนาวมีความสุขกับโป๊กเกอร์ในทริปนี้มากๆ คุณด้วย ผมก็จะไป ทุกคนด้วย ครับผม แต่ผมไม่รู้จะมีความสุขเปล่า บิ้วขนาดนี้ เดี๋ยวพาไปกินมีร้านบุฟเฟ่ต์จริงๆแบบเกาหลีญี่ปุ่นซูชิมีหมดเลยเยอะบุฟเฟ่ต์ โอเค เวกัส เครียดก็ไปหาอะไรกิน ครับ emotional eating ผมทำบ่อย emotional eating ก็ขอให้เราโชคดี ก่อนเราจะจากไป ครับ ให้มะนาวฝากมีอะไรอยากฝากไหมฮะช่องทางส่วนตัวหรือว่าผลงานในช่วงนี้ คุณโหได้แชมป์ไม่หยุดตอนนี้แอมบาสเดอร์ยังไงอยากฝากไหม ค่ะก็จะมีแค่ IG ค่ะเผื่อแบบอยากให้กำลังใจอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น IG มะนาว MT ค่ะค่ะ ใครอยากจะมาจีบ ทักมาได้ไหม หัวใจสถานะหัวใจเอางี้ เอาให้มันตรงๆไปเลย สถานะหัวใจตอนนี้มันเป็นยังไงพี่มะนาว ทักมาซื้อหุ้นได้ค่ะ รักมาซื้อพูดได้นะครับผม ยังไม่หมดหรอ เกือบเต็มแล้วเหลือเมนิเวนนิดหน่อย ค่ะ แล้วก็ฝากก็ปกติจะเป็นคนแบบสตาร์ดี้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วค่ะ ก็ฝากใครที่แบบอยากศึกษาโป๊กเกอร์หรือว่าสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เทน่าตัก X Poker Code นะคะค่ะ สุดยอดมากครับผมก็ขอบคุณมะนาวด้วยแล้วขอบคุณคุณท็อปแท็บด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เหมือนพี่มะนาวผมแย่งพี่มะนาวพูดไปวัน ดี ๆเรา แล้ว ก็ ดี พูด แล้ว น้อยเกินไป เกินไป ยิ้มอย่างเดียวดูดิยิ้มตลอดทริปยิ้มตลอดคลิปเลยนะฮะ แจกรอยยิ้มสวยๆ สดใสก็พอแล้ว ใช่นะครับก็สำหรับคนที่มีคำถามเกี่ยวกับ WSOP เนาะในการจะไปครั้งหน้า 2027-2028 นะก็สามารถพิมพ์มาในช่องคอมเมนต์ของเราได้เลยนะครับแล้วจะไปตอบกันจะขยันไปตอบนะครับคำถามเกี่ยวกับ WSOP ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นโป๊กเกอร์อย่างที่พี่มะนาวบอกนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเรา2คนด้วยนะครับก็พบหมออิงครั้งนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ WSOP นะครับก็หวังว่าจะเจอกันใหม่ในเทปหน้าๆ หวังว่าจะมีเบรสเลตคนแรกของไทยในปีนี้หรือ ถ้ามี WSOP เฟสเดทครั้งแรกต้องจับมาออกรายการนี้ ต้องจองตัวออกรายการนี้ เทนตักท้อของป๋ารอไปก่อน ต้องออกพบหมอวินเท่านั้น แทรกมาก่อนเราแทรกคิวเราแทรก มาก่ คิ อ วน ถ้าเป็นใคร เดี๋ยวให้ป๋าปาเต้นรอไปก่อน ครับ นะฮะต้องเอามาออกรายการนี้ให้ได้นะครับผมเอาล่ะวันนี้ก็หมดเวลาของพบหมอวินแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับว่าจะมาดูกันว่าเราจะพูดเรื่องอะไรกันอีกนะครับในพบหมอวินสำหรับวันนี้พวกเรา3คนก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย